สวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับวันนี้จะให้ดูการแต่งตัวของผมมาในชุดสีดำบวกกับสีเหลืองนี่ข้างบนและข้างล่างใช่ไหมฮะก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะทำตัวเองให้เหมือนเป็นนักสืบนิดหนึ่งเล็กๆก็จะเฉลยไปก่อนว่าทำไมเราต้องเป็นนักสืบก็ลองโคสอัพมาดูนาฬิกาของผมนี่มันคือสีดำขอบสีเหลืองและก็เจ๋งอันนี้ครับเจ๋งที่ตรงนี้สายเนี่ยมันมีบั้งเป็นริ้วใช่ไหมเหมือนกับกางเกงของผมเลยนะครับก็จะบอกว่าการที่เราแต่งตัวไลฟ์สไตล์ของผมก็จะเลือกนิดนึงการเลือกนาฬิกาที่เรามาใส่เนี่ยเราก็อยากจะแมทกับเสื้อผ้าด้วยนะครับลองดูว่านาฬิกาที่ผมใส่บนข้อมือคือ Tudor อันนี้เป็นรุ่น Fast Rider ก็เป็นนาฬิกาเหมือนในพวกขี่มอเตอร์ไซค์มั้งแบบความเร็วจับความเร็วอะไรประมาณแบบนั้นมันก็เลยแบบทำดีไซน์ตรงนี้ให้เหมือนกับเบาะนั่งบนมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยฮะกางเกงผมก็เหมือนเป็นกางเกงพวกขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยประมาณนี้ใช่ไหมครับประเด็นไม่ใช่อยู่ที่อันนี้เนาะประเด็นวันนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องของการเรียนรู้การทำความเข้าใจนาฬิกา Tudor เป็นนาฬิกาที่น่าสนใจมากเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าแบรนด์ Tudor เนี่ยมันยังมีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยเยอะก็แสดงว่านาฬิกาเนี่ยมันมีอยู่ในโลกเนี่ยมากเลยทีนี้ไอ้คำว่ามากของมันเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้กันนะครับว่าคำว่านาฬิกา Tudor นะฮะในอดีตมันเป็นแบรนด์รองนะเป็นแบรนด์รองจาก Rolex นั่นเองนะครับ Rolex เป็นผู้ให้กำเนิดนาฬิกา Tudor นะทีนี้นาฬิกาในบางรุ่นเนี่ยมันก็หายากมากเลยอย่างเช่น Tudor Snowflake ที่มันมีเข็มเป็นลักษณะแบบนี้ครับจะชี้ให้ดูเงี้ยเข็มมันเหมือนเป็นเกล็ดหิมะนั่นเองนะครับเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกา Tudor รุ่นนี้เลยเนาะก็เป็นนาฬิกา Tudor รุ่นดำน้ำ Snowflake เนี่ยมันก็จะให้เอกลักษณ์ประมาณแบบนั้นแต่ทีนี้แล้วยังไงต่อเราก็จะเห็นว่านาฬิกา Tudor เนี่ยรุ่น Snowflake หรือรุ่น Black Bay เนี่ย2เรือนนี้ฮะมันคือ Black Bay นะครับหยิบให้ดูนะครับเราจะพูดถึงนาฬิการุ่นนี้ก่อนนาฬิกา Tudor Black Bay นะครับมันเป็นนาฬิกาที่แบบถูกผลิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่หยุดผลิตนาฬิกาที่ผมจะเอามาให้ดู2เรือนนะฮะเป็นนาฬิกาที่ถูกแบบทำย้อนยุคกลับไปเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเนี่ยมากมายเลยนะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะแต่ทีนี้เราลองมาดูว่าแล้วนาฬิกา Tudor รุ่นอดีตนะฮะมันพังไปเยอะเนอะเพราะว่ามันถูกทำมาให้ใช้งานแบบใช้จริงๆแต่ว่าบางส่วนที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับถ้ามันอยู่ในสภาพดีบางเรือนนะฮะแพงกว่าซับมารีนวินเทจด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือว่า Tudor เนี่ยมันจะดำน้ำ200 เมตรแต่ถ้า Rolex Submariner เนี่ยมันจะดำน้ำ300 เมตรปัจจุบันเนี่ย Tudor ที่เป็นรุ่นดำน้ำเนี่ยก็จะยังคงอยู่แค่200 เมตรนะครับไม่มี300 เมตรทีนี้เดี๋ยวเราลองหยิบนาฬิกาขึ้นมาสักเรือนหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจกับนาฬิการุ่นนี้นะครับก็จะพูดถึงนาฬิการุ่นที่เป็นตัวคลาสสิกก็คือรุ่น Tudor Black Bay หรือเรียกว่า Tudor Snowflake ก็ได้นะครับมันเป็นแบบย้อนยุคเห็นโลโก้ไหมครับโลโก้ของเขาเนี่ยยังคงความเป็นอดีตอยู่ก็คือเป็นโลโก้ดอกไม้เราจะเรียกว่าโลโก้ดอกไม้สำหรับหน้าตาที่เป็นแบบนี้เนอะแต่เรือนนี้เนี่ยก็จะเป็นป้ายอาร์มหรือเหมือนเป็นโล่ฮะเป็นโล่อัศวินนะฮะไม่เหมือนกันเริ่มแรกเดิมทีจะเป็นแบบนี้เนอะต่อมา Tudor เนี่ยก็จะทำการแบบรีแบรนด์ใหม่โดยการใช้โล่เนี่ยเข้ามาเป็นสัญลักษณ์ของเขาแต่มะยม2เรือนนี้ก็จะยังเหมือนกันนะครับแล้วก็เข็มก็จะเหมือนกันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เด็ดขาดก็คือเข็มที่จะมีบุคลิกที่เป็นแบบนี้เข็มหลักชั่วโมงนะครับอันนี้คือเปลี่ยนแปลงไม่ได้นาฬิกา2เรือนนี้มีความหนามากขึ้นมันหนามากกว่า Rolex Submariner ด้วยซ้ำนะครับมันค่อนข้างจะให้ความแข็งแรงกับเรามากนะครับทีนี้สิ่งที่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงผมบอกไปแล้วสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงผมก็บอกไปแล้วนะครับแล้วก็การใช้กระจกของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกระจกซับไฟร์ของ Rolex นะ
มันจะมีความโค้งมากกว่าคือองศาไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราใส่ทูดอร์นะฮะถ้าเราไม่รู้ว่าทูดอร์กับโรเล็กเนี่ยมันเป็นเหมือนพี่น้องกันเนี่ยเราก็อาจจะเหมาว่าคนเนี่ยใส่โรเล็กซับมารีนอันนี้เจอประจำเลยนะครับเราเองเนี่ยเรามองเข้าไปที่ข้อมือของลูกค้าหรือของคนที่สวมใส่เนี่ยบางทีเรายังคิดว่ามันเป็นโรเล็กซับมารีนเลยแต่ถ้าเราเริ่มมองแบ่งแยกมันได้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่ซับมารีนไม่ใช่โรเล็กซับมารีนแต่มันคือ Tudor Snowflake วิธีการดูก็คือดูที่เข็มนั่นเองนะครับมันก็จะง่ายๆแบบนั้นนะครับแต่ทีนี้ผมมาได้นาฬิกา2เรือนเนี่ยมาด้วยกันเนาะมันมีเรือนหนึ่งที่ยังไม่ถูกใช้งานกับเรือนหนึ่งที่ถูกใช้งานแล้วนะครับก็ไม่ได้ดูยากครับนาฬิกาที่เป็น Gold and Steel เนี่ยก็คือเรือนเนี้ยเป็นทอง 18K นะที่ขอบแล้วก็ที่สายเนี่ยเป็นทอง 18K แล้วก็สลับกับสแตนเลสใช่ไหมฮะ2เรือนนี้นาฬิกาเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับแต่จะบอกถึงนาฬิการุ่นนี้ก่อนนาฬิกาเรือนนี้ที่เราเห็นสายเป็นทองนี้นะครับจริงๆแล้วมันคือเอาทองมาหุ้มกับสแตนเลสนะเพราะว่าราคาใหม่ของเขาเนี่ยไม่ถึง 200,000 นะครับแต่ถ้าเป็นโรเล็กเนี่ยราคาเนี่ย 400,000 กว่าคือมันต่างกันประมาณแบบ2-3 เท่าตัวตั้งแต่ในอดีตแล้วนะฮะมันจะต่างกันประมาณแบบนี้เลยสายรุ่นนี้เขาเรียกว่าสายรีเวทนะมันจะมีตุ่มด้านข้างคือมันทำย้อนยุคกลับไปในอดีตเลยแหละนาฬิกาเรือนนี้เบคแฮมเป็นพรีเซนเตอร์ลองหาดูได้เลยนะครับคือเท่มากสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ก็จะเป็นสายแบบอีกแบบหนึ่งมันเป็นสายสปอร์ตที่มีความหนามากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะมีรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้กับเรือนนี้เราดูนะมันมีสิ่งที่เหมือนกันมากเลยนะครับตัดเอาเรื่องสแตนเลสสตีลกับ2 กษัตริย์ออกไปเนาะนาฬิกาเรือนนี้มีวันที่เรือนนี้ไม่มีวันที่แต่เรือนนี้มันจะมีฝาหลังที่โหนกมากกว่าแล้วก็เรือนนี้มีฝาหลังที่แบนมากกว่าดูความบางความหนาของตัวเรือนอันเนี้ยมันทำให้ผมเริ่มที่จะสังเกตเดี๋ยวผมจะลองให้ท่านผู้ชมสังเกตไปกับผมด้วยเนาะนาฬิกาที่เป็นรุ่นเดียวกันมีการกันน้ำในระดับเดียวกันตัวเรือนฝาหลังเนี่ยมันจะต้องเหมือนกันไม่ว่าจะมีวันที่หรือไม่มีวันที่เนี่ยตัวเรือนฝาหลังเนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่นาฬิกา2เรือนนี้มันเป็นรุ่นเดียวกันมันคือดำน้ำ200 เมตรได้เท่ากันนะครับระยะของเขาแต่ฝาหลังไม่เท่ากันอันนี้ลองจับสังเกตนะครับว่ามันก็จะมีเหตุมีผลของมันว่าเพราะเหตุใดทำไมมันถึงไม่เท่ากันนะครับผมก็เลยมาลองเล่นลองตั้งเวลาลองหมุนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเช็คเครื่องของเขานะครับว่ามันเป็นแบบไหนผมก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งว่ามะยมเวลาเราดึงออกมาเนี่ยมันไม่เท่ากันว่าไอ้คำว่าไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันแบบไหนเห็นไหมครับว่าตัวหนึ่งมันจะยาวกว่าอีกตัวหนึ่งมันจะสั้นกว่าเราไม่รู้ว่าไหนแท้ไหนเทียมนะผมก็จะมาส่องที่ซีรีส์นัมเบอร์ของเขาด้วยนะครับจุดตายของการเช็คนาฬิกาแท้เทียมเนี่ยเราเช็คเรื่องรหัสการตอกตัวเลขเนี่ยก็ช่วยได้นะครับเราลองสังเกตอันนี้ดูนะเราลองสังเกตไปด้วยกันจะโคลสอัพให้ดูฝั่งที่เป็นเม็ดมะยมนะสำหรับเรือนนี้เป็นเรือน2 กษัตริย์นะครับจะโคลสอัพให้ดูฝั่งที่เป็นเม็ดมะยมเช่นกันเดี๋ยวผมจะมาลองเปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่าการตอกตัวเลข2ตัวเนี่ยนาฬิกา2เรือนเนี่ยมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ก็เห็นได้ชัดนะว่ามันเป็นแบบไหนถ้าเราไม่มาเอามาเทียบกันเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมทีนี้ก็จะบอกว่าจุดตายที่เพิ่มนะครับสำหรับการดูสายเนาะเดี๋ยวจะให้ดูตัวแรกก่อนก็คือตัว Stainless Steel นะอันนี้มันเป็นของใหม่เนอะยังไม่ได้แกะซีลออกมาเลยก็ให้ดูการตอกเหล็กนะฮะบานพับอันนี้เป็น2 กษัตริย์นะครับ
และเราลองมาดูที่พายน้ำด้วยนะครับว่าพายน้ำเดี๋ยวจะ close up ที่สามเหลี่ยมบาตันนะจะลองดูว่า2เรือนเนี่ยแตกต่างกันมากแค่ไหนจะให้ดูพายน้ำจะเอา close up ให้แบบเหมือนเป็นมาโครระดับมาโครเลยอันนี้เรือน2กษัตริย์นะเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบดูนะครับผมจะไม่เฉลยนะครับว่านาฬิกา2เรือนเนี่ยคือว่ามีเรือนหนึ่งแท้เรือนหนึ่งเทียมจริงๆแล้วผมเหมือนจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ว่าจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยฮะแบรนด์ในหลายๆแบรนด์ที่ถูกทำเรียนแบบนะมีความใกล้เคียงแบบมากๆเลยบางแบรนด์ยังทำไม่ได้วิดีโอที่ผมทำไปเกี่ยวกับนาฬิกาโรเล็กซ์ในหลายๆตอนบางตัวที่ผมทำมันก็ยังไม่เหมือนไงผมก็จะตามหาอันนั้นให้ใกล้เคียงมากที่สุดเลยสำหรับนาฬิกาทูดอร์เนี่ยครับมีเรือนหนึ่งที่เป็นของปลอมแล้วผมก็จะเห็นว่ามันมีความใกล้เคียงของแท้แบบเต็ม10นะผมให้คะแนนแบบ8 ถึง 9เลยนะครับเดี๋ยวเราลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเรือนไหนเป็นของปลอมเรือนไหนเป็นของแท้ก็ร่วมเล่นเกมไปกับผมด้วยนะครับสำหรับตอนหน้าเราพบกันในนาฬิการูปแบบต่างๆที่ผมจะไปตามหานาฬิกาที่มีความใกล้เคียงให้ได้มากที่สุดเลยแล้วจะมาเฉลยจุดตายจุดแท้จุดเทียมแบบไหนได้บ้างแล้วพบกัน